และนี่ก็คือทั้งหมดของเราในวันนี้ นี่เลยเนื่องจากวันเกิดเราคือนี้ด้วยมีอะไรอยากเล่าให้ฟังว่าปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างรีแคปปีนี้ก็จะประมาณว่าเรียนจบด้วยแล้วก็เข้ามาพีซาบีด้วยรีแคปปีนี้ก็จะแบบว่ามีสวิตเลยเป็นเสียงต่ำเลยนะ มีซีรีส์ปีหน้าฝากด้วยนะครับแวมไพร์โปรเจกต์กับเพลงดาวครับก็ปีนี้นะครับก็มีแถลงการ Next Page ที่ผ่านมาแถลงการตรงนี้แถลงการอะไรนะแถลงการก็มีเรื่องอะไรบ้างครับพี่ต้นหลิวเขาถามเองไปดีแล้วโยนละก็มีเรื่องที่ว่ารายการบิงโก้เขาถามของตัวเองไม่ใช่เหรอบิงโก้ของเราเอาใหม่มีเรื่องยามทิวาพัดผ่านบิงโก้แล้วชีวิตเราเป็นไงบ้างชีวิตเราเป็นไงบ้างในปีที่แล้วอ่ะชีวิตปีนี้ก็ดีครับไปเรื่อยๆขอบคุณครับ ก็ปีนี้นะคะก็ถือว่าเป็นปีที่ดีมากๆเพราะว่าได้เป็นนักแสดงหลักแล้วได้เป็นนักแสดงนำในยามที่วางพัดผ่านนะคะก็ฝากด้วยนะคะนำคนเดียวเลยงี้ไม่เอาไม่ได้ปีนี้เป็นไงบ้างของย่าปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ทำงานเยอะพอสมควรแบบทำงานทุกวันเลยแล้วก็เตรียมทีสิทธิ์ของตัวเองด้วยค่ะก็ถือว่ามันค่อนข้างที่จะยากปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่เรายังมีแบบว่ามิตรภาพหรือแบบกัลยาณมิตรที่ดียังคงอยู่ส่วนใครที่แบบว่าอะไรที่แบบก็เรียกว่าแบบเขาคัดสรรคัดสรรเยเบนละหนึ่งโดนเขาใครที่หายไปไม่อยู่ตรงนี้ไม่โดนไม่ถึงว่าแบบว่าในชีวิตที่ผ่านมาก็ถือว่าปีนี้มีแบบอะไรหลายๆอย่างแล้วก็คิดว่าปีต่อไปมันจะเป็นปีที่แบบดียิ่งขึ้นเหมือนกันมีสาระอยู่คนเดียวตอนนี้ในปีนี้ก็เป็นปีที่ผมภูมิใจตัวเองได้แล้วครับก็คือผมแสดงของสาวจบแล้วในปีหน้าก็ฝากเรื่องยามที่วาพัดผ่านด้วยครับเอาเรื่องชีวิตส่วนตัวใดๆถ้าชีวิตส่วนตัวปีนี้ก็เป็นปีที่หนักอยู่แต่ว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับเพราะแบบผมมีคนรอบข้างที่ดีเสมอซึ่งเป็นก็หายไปอีกแล้วเราเล่นแล้วน้องติดธุระเฉยปีนี้ก็เล่นเรื่องเดียวกับพี่ต่อของ30ครับก็เป็นปีที่ได้ลองอะไรใหม่ๆหลายๆอย่างในหลายๆด้านเนาะแล้วก็เป็นปีที่ได้แบบใช้ศักยภาพการแสดงแบบเต็มที่จริงๆสักทีครับก็ดีใจที่มีคนพูดถึงในแบบในโลกโซเชียลบ้างกับซีรีส์ที่เราเล่นส่วนใหญ่ก็เป็นโพสิทีฟทั้งหมดเลยแล้วขอบคุณมากๆครับแล้วก็ปีหน้านะครับมีแวมไพร์โปรเจกต์ครับโอ้ยก็เพิ่งเรียนจบเหมือนกันนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือกลับมาทำงานอยู่ในบาร์บี้แบบเต็มตัวครับแล้วก็กำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่ครับเล่น Forever อยู่ครับมีพี่เอิร์ธแล้วก็มีต้นหลิวด้วยแล้วก็จะมีพี่บาสด้วยครับก็เป็นซีรีส์น่ารักครับอยากให้ติดตามกันครับก็จะมีช่องมิงเกิลครับผมแล้วก็รายการชื่อว่าพาจามัสปาร์ตี้ถึงเกินครับผมก็ไปเรื่อยๆไปได้ด้วยดีมีแย่บ้างดีบ้างก็ชีวิตเราต้องเข้าใจครับผมก็ต้นปีหน้าก็จะมีผลงานเรื่องแวมไพร์โปรเจกต์ครับผมใช่ก็จะมีน้องๆร่วมเล่นด้วยนั่นเองก็จริงๆระวังแพลนเรื่องนี้ไว้นานมากก็อยากให้มันออกมาดีที่สุดนะครับผมก็เลยให้เวลากับมันนานมากๆจริงๆก็ฝากด้วยนะครับเราทำเต็มที่มากๆหลายๆอย่างจะแบบเป็นสิ่งที่เป็นครั้งแรกที่พวกเราเคยทำรวมถึงซีรีส์เรื่องอื่นๆของน้องๆในค่ายนะครับผมฝากซัพพอร์ตทุกคนด้วยครับประมาณนี้ปีนี้ก็ถือว่าแบบว่าเราก็อยู่ด้วยกันมานานบางคนก็เพิ่งเข้ามาทีเนี้ยเราจะมามีเกมมาวัดกันว่าแบบรู้จักกันดีแค่ไหนหรือพอจะแบบคาดเดาได้ไหมว่าสิ่งเหล่านี้ใครน่าจะเป็นคนทำเป็นกิจกรรมที่ผ่านมาของเขาแต่ละคนแล้วเดี๋ยวเราพูดกิจกรรมให้ฟังแล้วให้แต่ละคนยกมือชี้
โหวตว่าเป็นใคร คนแรกเขาบอกว่าตอนอาบน้ำที่บ้านจะเป็นอาบน้ำแบบขันแล้วก็เปิดน้ำเก็บไว้ในอ่าง แล้วก็เขาจะชอบแก้ผ้าแล้วลงไปว่ายในอ่างที่คนในบ้านก็ใช้อ่างนี้แหละอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน พี่เอิร์ธละกัน คนที่แบบทำอะไรแปลกๆเงี้ยน่าจะมีแค่มึง โอ้ยนี่ไงมันมั่นใจเอาพอกัน ดูมึงติดบอลด้วยคืออาจจะไม่ใช่มึงมึงไม่ค่อยอาบ ฉันว่านี่ก็เหลวมีพิรุธมีพิรุธแปลกมากเธอไม่ได้ โยน ไม่ต้องลงไปไหว้นะอ่านทำไม เอาโหวตดีกว่าโหวตดีกว่าโหวต พร้อมนะ1 2 3 นู่นต้องอยู่แล้วกัน ต้องอยู่ ประธานอ่ะไม่รู้ว่าโอ้โห พี่โอแล้วกันพี่โอดูคาแรคเตอร์แบบดื้อๆ เฉลยอ่ะไม่ใช่ครับ เดี๋ยวให้เจ้าตัวเฉลยดีกว่า ไม่ เงียบเลย โอ้ยิ้มเลยแบบว่าคนอื่นชกมกกูลงไปว่ายน้ำค่ะเพราะอาบน้ำเนาะไม่ใช่ไม่อาบแต่มึงไม่คิดว่าจะมีอะไรเล็ดลอดออกมาเลยเหรอไม่ตอนนั้นมันประมาณอนุบาล3แล้วมันก็ถึงประมาณเนี้ย แล้วทำถึงอะไรม.3 ไม่อนุบาล3พอแม่เห็นรอยตีนตรงอ่างล้างอ่างข้างล่างก็ตีกูไม่ลงอีกแล้วอ๋อเพราะข้างล่างมันจะมีตะกอนแล้วพอลงไปมันเป็นรอยตีนใช่กูรู้ได้ไงกูก็ทำแต่ไม่ได้ส่งเรื่องนี้ไงสรุปกูจะเหลยทำกันหมดว่าเด็กผู้ชายทำหมด จริงน้องพายงงอีกแล้ว อยากให้ดูหน้าน้องพาย เขาจะชอบคำถามต่อไป เขาบอกว่าตอนอยู่โรงเรียนอ่ะครูบอกทำโทษให้ไปเคาะกระดานเขาว่า ไม่จบพี่โดน แต่ว่าเขาใช้หัวเคาะแต่จริงๆครูให้ใช้มือเคาะ เอางี้เจ้าตัวมันเล่าทุกวัน โอ้ยเดี๋ยวนี้แหละ ว่าฉันน่าจะไม่ใช่ ไม่ดีจัดเลยเหรอมึงอย่าเขินสิทำกลัวมันฮึกอยู่อย่างเงี้ยทำตัวนิ่งๆไว้สิ 1 2 3 ไม่ใช่ เล่าบ่อยมาก ใช่ไหม ไม่ใช่เลี้ยว ให้ตัวจะทำไม อธิบาย ไม่คือตอนแรกอ่ะแบบผมมาไปเหมือนแบบคาบแรกเขาไปโรงเรียนสายผมไปโรงเรียนสายไอ้เนี้ยครูก็เลยบอกว่าแบบวีรพัฒน์ไปเคาะกระดาน5 ทีมาสายผมก็เลยเดินไปเลยแบบเขาบอกว่าโอ้ยงั้นทีเดียวพอจริงไม่ผมไม่รู้ไงเขาจะฟังว่าแบบเคาะกระดานคืออะไรไม่รู้นึกว่าใช้หัวจริง มึงก็อยู่ ปล่ ว่า อยให้มึงทำให้ คนต่อไปเขาบอกว่าเขาอะชอบชิมอาหารหมาทุกยี่ห้อที่เปลี่ยนให้หมาที่บ้าน คนที่มีหมา แกข้าวเราเป็นอะไรแกข้าวไม่ต้องพูดเลยพายก็ดูรักหมาป่ะพายเยี่ยมเลย การชิมก่อน รักหมาไง ต้องอาหารหมาของพายคืออันนี้นะสเต็ก 1 2 3 น้องพาย ใช่ไหม ผมไปชิม คืออาหารหมาที่พายจะชิมมันจะเป็นเกรดฮอลิสติก เป็นอาหารเกรดที่ดีสุดของหมาแล้วคือมันใช้สารอาหารที่เหมือนของคนกิน ที่บ้านเปิดรับสมัครหมา ไอ้รีบอกที่บ้านเปิดแล้วตอนหมา แสดงเป็นหมาได้แสดง คนต่อไปเขาบอกว่าสมัยเด็กอะเคยวาดรูปขายเพื่อนเอาตังค์กินขนม โอ้โหค้าขาย ก็มีความสุขมากนะเนี่ย เก่ง มีหัวใจ ไม่มีคนครบโดนตัดเพื่อน3 2 1 ใครนี่วะ พี่โอแล้วกันอุป พี่ โภ โอ ค นี่ว่าต่อ นี่ว่าต่อ ทีละคนทีละคน อ่ะใช่ไหม ไม่ใช่กู ขายยังไงไม่ใช่กูเหมือนกัน ต่อ พี่ต่อไม่ใช่ผม เอานี่ว่า ไม่ กอล์ฟ ใช่ผมใช่ไม่ใช่ผมเหมือนกัน ก็หลิว ไม่ใช่ผม ตั้ง โยนไม่ใช่ ไปหน้า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอพี่พูดหนอไม่ใช่ ใช่ลายมือกูยังอ่านไม่ออกเอาอะไรไปว่า ใส่กระดำเนี่ยไม่ใช่ สองคนแล้ว พี่นิวเหรอ พี่บอกแล้วว่ารวมคนที่ไม่มี ไม่มี
ครับผมบาสเด็กอ้วนนะครับวีรกรรมของผมนั่นก็คือเดี๋ยวผมต้องมองกล้องไหมเนี่ยถ้าผมมองกล้องผมว่าผมไม่ถนัดผมขอมองหน้าตัวเองแล้วกันโอเคบ่นอะไรก็ไม่รู้5 4 3 2สวัสดีครับผมบาสเด็กอ้วนนะครับวีรกรรมของผมนั่นก็คือแม่จะให้เรียกว่าวีรกรรมมันก็กระไรอยู่นะครับผมเพราะว่าเอาจริงๆแล้วผมเป็นเด็กดีอ่ะ ดูหน้าไม่มีใครน่าจะเชื่อนะฮะโอเคเล่าเลยแล้วกันด้วยความที่ผมได้เงินไปโรงเรียนน้อยครับผมเงินค่าขนมมันน้อยปุ๊บเราก็เลยคิดเลยว่าเราต้องทำยังไงให้เราได้ค่าขนมมากขึ้นแน่เราก็เลยลองหาวิธีหาเงินกินขนมเพราะด้วยความที่ผมเป็นเด็กอ้วนผมกินเยอะผมบอกเลยว่าผมกินไม่พักเลยทั้งวันเพราะฉะนั้นเราต้องหาเงินมาเพิ่มให้ได้ด้วยความที่ผมชอบวาดรูปอะครับพักเบรกหรือพักเที่ยงทุกเวลาเลยคือผมนั่งวาดรูปอยู่บนห้องคือเพลิดเพลินกับการวาดรูปมากๆจนมีวันหนึ่งที่เพื่อนเดินมาบอกเฮ้ยบาสสวยว่ะขอซื้อต่อได้ไหมนั่นแน่ทางสว่างมันมาแล้วนั่นแหละหลังจากนั้นผมก็เลยวาดออกมาเยอะๆแล้วให้เพื่อนๆมาช็อปใช้กันนะครับว่าชอบรูปนี้ชอบรูปไหนก็จัดไปเลยรูปนี้ยากหน่อยก็มีราคานิดนึงอะไรอย่างนี้แต่ว่ารูปไหนง่ายก็แล้วก็ตามเขาเรียกว่าตามฝีมือนะฮะโอเคก็มันจะเรียกว่าวีรกรรมมันก็ไม่ใช่นะแต่ว่าโอเคยังไงก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันบ๊ายบายคนต่อไปเขาบอกว่าเวลากำลังคุยเรื่องซีเรียสอยู่อ่ะแล้วอยู่ดีเขาก็หลับคาวงจนทุกคนอ่ะต้องตื่นไปคุยตอนเช้าแทนเพราะเขาหลับ ใช่ว่า ก็เป็นเด็กเรียนนะ พี่เสา ใช่ไหม แบบง่วง พี่ต่อ พี่ต่อ ได้เลยได้เลย ไทยเลยไทยเลย อีกแล้ว 1 2 3ต่อกูเลยอ่ะโน้ย ใช่ไหม แต่เบนซ์อะเบนซ์ โอ้ตัดไปอีนี่เมาช่ำ พายพาย เชื่อเพื่อนบอกว่าเหมือนเขาเริ่มคุยเรื่องประชุมงานเกี่ยวกับพวกโปรเจกต์อะไรกันจะหลับช่วงโปรเจกต์อะไรกันแล้วแบบว่ามันประมาณปีไม่ใช่5 ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยมันคือเวลานอนผมเอง เบนซ์ไม่กลับบ้านกับช่อง ก็ ใหญ่อยู่ ก็คือแบบว่านั่งอยู่ที่เดิมผู้ชาย5 6 คนเลยวิ่งทำชุมงานกันสรุปมันเรียกว่าพายไอ้พายผมแม่ง แสดงว่าได้ยินหมดแต่ไม่ตื่น ใช่ หมดใช่ มันถ่ายคลิปให้ผมดู ปลุกประมาณ 7-8 รอบแล้วไม่ตื่น ฟิลพี่เสาคอยฟิลถ้าคุยเรื่อง ไม่กลัว ซีเรียส ถ้าเป็นกูก็ต้องโรงพยาบาลแล้วนะถ้ากูปลุกขนาดนี้แล้วมึงไม่ตื่นนะผมก้าวแล้วนะ คนต่อไปเขาบอกว่าตอนเด็กๆนะเคยตั้งฉายาให้ครูที่โรงเรียนแล้วก็แบบเขียนลงในกระดาษ แล้วก็ยัดไว้ใต้โต๊ะท้ายโดนครูอ่ะไปเจอกระดาษเลยจับได้ครูเลยเพื่อหาตัวคนผิดครูเลยให้ทั้งระดับชั้นอ่ะคัดลายมือโอ้โหแล้วสุดท้ายเขาเองก็โดนจับได้เลยต้องเอาพวงมาลัยไปไล่ขอโทษครูทุกคน โอ้โหพี่เอิร์ดชัวร์แบบทั้งฉายาคุณครูอะไร คือกูสัญญาเสียจริงแต่ก็ไม่ขนาดนั้นได้ยินเรื่องนี้อ่ะ พี่รีเวนต์ พี่เบนซ์ ก็ต้องเป็นคนเล่า ฉันว่ามีฟิล ตอนนั้นหมดเบนทุกคนโหวตเบน พี่ พี่ริว ไม่พี่ไม่ทำให้ มึงแหละกูว่ามึง แต่หรอ ผมว่าพี่ แต่ พี่บุญหรือเปล่า พี่บุญ ว่าพี่บุญพี่ตัว พี่บุญหน้าโปอ่ะ พี่บุญ ไม่ใช่ พี่โอ๊ตเหรอ ก๊อฟ เห็นนายเงี้ย ใช่ ไม่ไปอ้างกูด่าใส่มึงไม่ได้จบ แล้วคุยเป็นเรื่องเป็นราว พี่กากินเป็นโกรธนะก็โพสกับเพื่อนก็แบบก็แสบตั้งฉากให้คุณครูอะไรอย่างเงี้ยว่าคนนี้ครูในคนนี้หน้าเหมือนอะไร ขอโทษเอามีเหรอแต่มันคืออดีตมันคืออดีตในวัยเด็กที่ สนุก มันคือวัยเด็ก ทุกวันนี้ก็ไม่ทำแล้ว ไม่ทำแล้ว ถือว่าขอโทษเรียบร้อยถือว่าขอโทษเรียบร้อย ตอน แล้ นั้ วน ที่ใส่ไม่เป็นไรคนต่อไปเขาบอกว่าเคยปีนต้นมะ
ะม่วงหลังบ้านเพื่อจะขึ้นไปเล่นบนหลังคาลงจอดรถ โอ้โห คนในบ้านก็เตือนแล้วว่ากระเบื้องหลังคามันเปราะก็ไม่เคยฟังจนมีครั้งหนึ่งกระเบื้องแตกตกลงมาชนจักรยานอยู่ข้างล่างลืมแขนหักใส่เชือกไป3 เดือน มายา มาได้แบบชอบปีนเลย แต่ว่า ต้นหลิว ต้นหลิวชอบปีนเรื่องดื้ออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นหลิวหมด โอ้อะ โย ต้องใช่แล้ว ไม่ต้องมาหาโยนเลย วนถ้าไม่ใช่มันจะเถียงแล้วอันนี้มัน แบบปักสัน มาวน1 2 3 พี่โอ ไม่ใช่ กันแล้ว ตอนนั้นประมาณป .6 ตอนแรกปีนขึ้นไปเก็บมะม่วงก็คืออย่างเดียวแล้วหลังๆเริ่มสนุกก็ปีนขึ้นไปเล่นบนหลังคาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีแบบกระเบื้องที่มันเปราะอะไรอย่างเงี้ยก็เหยียบลงไปแล้วมันมีจักรยานข้างล่างแขนก็ลงมาชนกระแทกเลยก็หักไปเลยต้องบอกว่าเป็นเด็กที่มีพลังเยอะๆหน่อยใช่ เรื่องต่อไป ต่อไปเขาบอกว่าตอนเช้าเวลาเข้าแถวอ่ะเขาเตรียมไม่ไปโรงเรียนเขาจะปีนเข้าโรงเรียนข้างหลังแล้วก็แอบไปนั่งกินทุเรียนตอนเข้าแถวเสร็จแล้วค่อยออกไป พี่บุญแน่เลย ตัวแม่ต้องเป็นคนที่กินทุเรียน ไม่ค่ะพี่บุญไม่กิน มายา คือกินทุกวันคนบ้านกินทุเรียนทุกวัน ทำไมอย่างนั้นเรากินได้นะ อาจจะเป็น คนแรกกูก่อนคนแรกเลยนะ รอดตัว ก่อนมีพี่โน้ต ทำไมอ่ะ มายาใช่ไหม2 3 มายา ไม่ใช่ กินทุเรียน หลอดเนาะ กินทุกวันเลย ไม่ได้กินทุกวันคือวันนั้นอ่ะตอนเช้ามันจะไปตลาดกับเพื่อนใช่ปะล่ะแล้วก็แบบเห็นทุเรียนกันก็เลยแบบซื้อไปกินตอนกลางวันกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันเข้าแถวไปแล้วรั้วมันปิดแล้วก็เลยทำไงดีวะจะเข้าโรงเรียนก็เลยปีนจากข้างหลังปีนปุ๊บก็นั่งกันเป็นกลุ่มเลยแล้วก็มึงเอาไงดีวะระหว่างรออะไรอย่างเงี้ยก็กินทุเรียนไหมก็เลยกินทุเรียนกันเลยแล้วก็พอกินเสร็จก็แบบค่อยๆเดินออกไปตีทุเรียน คนต่อไปเขาบอกว่าชอบถลายไปกับพื้นลื่นๆจนมีครั้งหนึ่งถลายถอยหลังและหัวไปชนโวล็อกของตู้ล็อกเกอร์จนหัวแตก ใครมีแผลหลังหัว สลวน พี่โอปะ พี่โอเป็นไปได้ อุ้ย นี่ก็มิก นี่ก็เป็นไปได้ มิกเปล่า มิกต่อ ได้ได้ พี่ว่าต่อ ใครพี่พี่ แน่ๆนี่ก็มิกใครโหวตมิก1 2 3ยก โยก ไปเลย ใช่ไหม ใช่ครับ นี่โหวตต่อ ดูนี่ตรงไหน เราบิ๊กดูแบบ ไม่คือ แล้วทำไมเก่งอ่ะ สไลด์กับเบลลื่นแบบอย่างเงี้ยเป็นเด็กซนนิดนึงตอนเด็กก็เลยแบบ ไม่เห็นภาพพี่ไม่เห็นภาพแบบทำไม แล้วพอคราวนี้ลื่นแล้วแบบเบรกไม่อยู่ก็เลยหันหลัง แต่คราวนี้หลังดันไปโดนในตัวที่มันยื่นมาของล็อกเกอร์ ไอ้ที่เป็นตัวล็อกกุญแจอย่างเงี้ย ใช่ที่มันยื่นออกมาเพื่อให้เสียบกุญแจ แล้วตอนนี้กุญแจยังอยู่ในหัว ไม่ใช่ใช่หรือไงให้ปลดล็อก คนต่อไปตอนเด็กเคยละเมอลุกขึ้นมาฉี่ใส่ตู้รองเท้า อ๋อริว ของริวแล้วไปแล้ว ไม่นี่คิดว่ารู้ ไม่ ที่ว่ารู้ แต่แม่ดูโยนน่ะ เต้น เอาไปแล้ว มันโดนที่เขาเอง30 เดือนเองโชคดีมากที่ตัวเล็ก อันนี้ว่าไอ้บุญ ทำไม ประวัติกูโชคโชนอะ แสบ พี่โหวต ไม่ใช่พี่ว่าแต้มพี่ว่าแต้ม ไม่ทันมี โดนปิวมากอันเนี้ย ไหนเล่า เวลาประมาณตอนมัธยมใช่ไหม ก็โตแล้วนะอะไรอุ่นๆให้โยม วัยรุ่นละ เปียกแล้วคือมันเป็นตู้ถุงเท้า ไม่รู้เป็นละเมอตอนไหนตอนเช้าแล้วแต่งตัวไปโรงเรียนแล้วก็หยิบถุงเท้าขึ้นมาแบบทำไมถุงเท้าเปียกแม่ทำน้ำผม แล้วดมไหม ไม่ที่คือกลิ่นมันโชยอยู่แล้วก็หยิบถุงเท้ามาเป็นกล่องแบบเยอะมากเลยก็หยิบขึ้นมาแบบโอ้โหแน่นอนจี วันนั้นก็เลยใส่จะคู่นึงไปก่อนแล้ว มันไม่ได้ใส่อะไรไป คนต่อไปเขาบอกว่าได้รับฉายาว่าแมว9 ชีวิต ตอนเด็กเคยประสบอุบัติเหตุหลายครั้งแบบไม่น่าจะรอดแต่ก็รอดมาได้ อันนี้รู้ ตกบ้านชั้น 2 รถเฉี่ยวรถถ้วยทีโรงพยาบาลจมน้ำหรือแม้กระทั่งโดนน้ำร้อนลวกปากทั้งตัว อันนี้รู้แต่ไม่ทาย บ้างอะไรมาเยอะ รู้แบบว่ามั่นใจเลยอ่ะ100% โชนเพราะว่ากูมั่นใจในสายตามึงอะ นี่ว่าน้องมิก นี่มาได้ว่าเป็นน้องมิกตัวนี้ ชีวิตเหรอ เป็นเด็กแก่นๆนี่ก็ หน้าที่มันเป็นแบบ อ่ะเราโหวตแล้วโอ้ก่อนในเราซ้ มิกเอาฟิล เอาไปเลย ำที่
สองที่สองหนึ่งสอง พี่โอ พี่โอ ชัวร์เป็นมากมึงรอดมาได้ไงโอรอดว่ะ ไหนก็จะขยายความคือตกบ้านชั้น2อ่ะก็ตอนนั้นยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเงี้ยแล้วก็พ่อจะชอบฝากไว้กับพี่คนงานเขาไปวางตรงระเบียงที่มันเป็นลูกกรงที่มันเปิดออกไปได้ แล้วก็เชื่อมกับหลังคาที่มันเป็นกระเบื้อง แล้วก็ข้างนอกมันเป็นต้นตะขบไงเราก็ด้วยความเด็กอะเนาะเราก็เห็นมันลูกสีแดงๆแล้วคงอยากจะกินอะไรเงี้ยก็เลยเปิดลูกกรงแล้วก็คานออกไป คานใช้คำว่าคาน เพิ่งจะเดินได้ลงไม่นาน เด็กมาก แล้วก็จังหวะที่เอื้อมไปหยิบลูกตะขบอ่ะหลังคามันตกหลังคามันแตก เราก็เลยตกลงไปแล้วก็ เป็นหลักการเดียวกันนี่ แล้วก็ที่คือมันจะมีบ่อล้างปูนอยู่ คือถ้าเราตกไปโดนขอบก็คือโดนหมดเนาะก็คือตาย แต่ว่าเราตกลงในบ่อพอดีลงไปแล้วมีคนงานอยู่ข้างล่า มี ง ฟิวจะตายได้เหมือนกันบอก ก็เลยเป็นกล่องจุ่มโอนิ มาตก นี่เราน้ำร้อนลวกอ่ะ เราเลือกคือใช่ครับใช่ ไอ้ข้างหลังปะ เลยก็คือพ่อพี่เป็นคนชอบตีไก่เล่นไก่ชนอะไรเงี้ยเราสูงประมาณที่ล้อมไก่แล้วเราก็ไปเกาะขอบดูอะไรเงี้ยมันก็ตีแล้วข้างหลังเราอ่ะเขาต้มน้ำร้อนไว้เพื่อที่จะเช็ดไก่เพื่อที่ไม่ใช่เพื่อที่จะต้มไก่เพื่อที่จะต้มไก่เพราะว่าตัวที่แพ้มันจะตายไงจริงปะจริง เขาจะช็อก ใช่ ไก่แพ้ตาย ใช่เขา ไก่เป็นซิวใช่เขาก็ต้มน้ำข้างหลังต้มน้ำข้างหลังเราก็เกาะดูอย่างนี้ใช่ปะแล้วไก่มันก็ตีมาใกล้ๆเราแล้วจังหวะที่มันแบบตีกันแล้วมันกระโดดตีกันแล้วเราตกใจเราก็ถอยหลังแล้วมันก็แบบไปหลอดทุบแล้วมันก็ตาย แต่ก็ถือว่าคุณเยอะแบบรอดมาได้ แต่ก็ยังไม่วายมีอีก แต่จริงๆตอนที่โดนลวกไม่ร้อนมากเพราะมันร้อนมากจนแบบไม่รู้สึกอะไร มันชา แต่ว่าที่ทรมานจริงๆอ่ะคือต ห อ ลั น งจากนั้น ที่ไปโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วเราก็ไปล้างแผล เขาต้องเช็ดออกเรื่อยๆ เรื่องมึงโหดแต่แค่คนเดียวเขาเบาเกินมึงไปคนเดียว ต่อไปคือไม่กล้าเล่าเลยนะ รถมีเรื่องรถด้วยมีเรื่องรถ เรื่องรถอันนี้แบบอาจจะมีความเชื่อมาเกี่ยวด้วย เพราะว่าเราเล่นกับที่คนงานใช่ป่ะแล้วเราก็พอวิ่งได้แล้วเราก็พอรู้ความว่าเวลาข้ามถนนมันต้องทำไงเราก็เล่นวิ่งไล่จับแล้วพี่เขาก็ข้ามถนน เราก็จะข้ามตามเพราะเรารู้เรื่องแล้วว่าการข้ามถนนต้องมองซ้ายมองขวาจังหวะที่เรามองซ้ายมองขวาจะข้ามตามไปบนถนนนะไม่มีรถแม้แต่คันเดียวไม่มีอะไรเลยแบบโล่งมาก เราก็เลยตัดสินใจวิ่งออกไปพอวิ่งไปถึงกลางถนนปุ๊บเราได้ยินเสียงแต่หันไปทีรถแบบมาใกล้ๆแล้วภาพก็ตัดพื้นขึ้นมาบนเตียง ก็คือโดนชนไหมโดนเหมือนเฉี่ยวรับ แต่ว่ามันสลบว่าสลบตกใจ สลบ ที่ไม่กล่าวไว้เล่าปีหน้ามั้งเหรอ อย่าเลยให้จบน้องก็ถามไง ไม่เก็บ ที่รอดมาได้ เก่ง คนต่อไปเขาบอกว่าตอนประถมเวลาใกล้ถึงโรงเรียน ก็จะแกล้งบอกแม่ว่าปวดท้องมากเพราะว่าไม่อยากไปโรงเรียนแม่ก็จะวนกลับไปส่งที่บ้าน โอ้ยนี่เบาไปเลย ยังไม่ไป อย่าเอาเลยเป็นเด็กตั้งใจเรียน เอาโหวตคนแรก แตม แต่ เรียกว่าสแตมป์ แต่มีมูลโทษแม่มาเรามาส่ง ไม่ใช่ครับ ไม่ยากเลยนะ ไม่ยอม ไม่ยากไม่ยาก ไม่ยาก เอาห้องน้ำอ่ะ ว่ะใส่เขาว่า ว่ะมึงก็ชอบห้องน้ำเหมือนกันจะมีห้อง ต่อ น้ำ ไปใครต่อไป มีใครอีก ยอม ออม อาวุธ ใช่โหวตออม แต่ว่า ใช่ ใช่ เอ้ย จบก็ตอนประถมก็คือแบบทางที่แม่จะไปส่งไปโรงเรียนใช่ไหมมันก็จะมีบ้านสีเขียวรู้สึกว่าเนี่ยแหละจุดเช็คพอยต์ของเรา จำสีเขียว มันไม่ใช่ครั้งเดียวมันแบบ2-3 ครั้งแม่ก็กลับไปส่งทุกรอบกินไม่อยากไปโรงเรียนจุดเช็คพอยต์มีจุดเช็คพอยต์นี่น่าต้องโตจากพี่โอเลยเบา ดีแล้วแหละไม่มีใครอยากเป็นเรา ต่อไปเขาบอกว่าเคยตัดผมเพื่อนจากผมยาวสลวยเหลือเป็นสั้น โอ้ย ก็ผู้หญิงแล้วล่ะผู้หญิงใช่ต้องผู้หญิง มายากนะ เป็นชายเรื่องสองคนเนี่ย 2 คนเนี้ยใครสักคนหนึ่ง พี่แซม โอ้ย พี่แซมพี่จะไม่ทำอย่างนั้น โอ้ย เขาไม่ใช่กู พี่เอิร์ธ ใช่ ขยายไปตัดทำไม คือเราอ่ะมีความหวังดี แบบว่าเหมือนเล่นกับเพื่อนอ่ะซาลอนจ้าได้เลยก็เล็งนี้เลยค่อยเลี้ยงใหม่ปั๊บถึงเวลาอันนี้เริ่มช็อกนี่เริ่มแปลกๆแล้วทำไมอ่ะ
แม่ตามหาแล้วถือไม้เรียวอะไรอย่างงี้อยู่ไหนไม่ได้วิ่งไล่กันวิ่งไล่ลูกเขาเนี่ยไม่ได้ลูกเขาก็เขาจะตัดผมอ่ะเขาบอกให้ตัดผมอ่ะเริ่มใหม่ คนต่อมาเขาบอกว่าเคยทักคนอื่นผิดไปเรียกคนอื่นว่าพ่อทักผิดคนเมียกับลูกเขาอยู่ด้วยเขาก็งงว่าคน พ่อขาไม่ได้เจอกันนานแล้วนะเงี้ย ฉันว่านี่ นี่ว่าแต้ม นี่ว่าย่า เป็นย่าไม่ได้ ฉันว่าหล่อน นี่ว่าย่า อะไรอย่างเงี้ยชอบเป็นหล่อน ยังไม่เก็ตเลย ฉันว่าใช่ หมดย่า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  ใช่ไหม ใช่ ไม่ถูกอย่างที่พี่ออมพูดคือมาย่าเป็นคนสายตาสั้นแล้วแบบคือแม่จะเอารถมาเทรดแล้วคือรถพ่อเขาก็จะเอามาจอดอยู่แล้วเราก็นึกว่าเราเห็นแม่แล้วแหละแม่มาเอากุญแจรถไปจากเราแล้วเราก็ด้วยความเป็นเด็กมีมารยาทอยากจะสวัสดีผู้ใหญ่แล้วคือก็มีรถเข้ามาจอดพอดีแล้วเราก็ยืนอยู่แบบคือไม่ห่างกันไกลมากเขาลงจากรถปุ๊บแล้วก็พ่อคะสวัสดีค่ะเขาก็หันมาอย่างนี้สักพักหนึ่งเมียกับลูกเขาเดินมาจากรถแล้วก็คือได้ยินแต่เราเรียกพ่อคะสวัสดีค่ะอย่างนี้เลยเขาก็มองหน้าเราแล้วก็ยิ้ม ไม่แก้อะไรเลยอ่ะ ไม่แก้ระเบิดแล้วเราไปแม่ทำยังไงแม่หนูยืนขำอยู่ตรงนั้นนี่คุณลืมเลยเหรอ สวมไปเลย เขาก็งง ให้พักแตก ใครเนี่ยเหรอ คนต่อไปเป็นเรื่องสมัยเรียนบอกว่าอยู่ในเหตุการณ์กลุ่มนักเรียนชายเล่นถังดับเพลิงในห้องน้ำเขาเป็นคนฉีดสายอัดเข้าห้องน้ำครูและปิดประตูขณะที่มีเพื่อนกำลังทำธุระอยู่ในห้องน้ำครูและสลักถังดับเพลิงมันค้างทำให้สายดับเพลิงอ่ะมันแบบฉีดพุ่งออกมาแบบไร้ทิศทางเหมือนเวลาเปิดน้ำอ่ะ เหมือนในหนั เต็ ง มปอด ทำให้ไอ้ที่ดับเพลิงกระจายไปทั่วห้องน้ำครูช่องบันไดลงมาตั้งแต่ชั้น 5 จนถึงชั้น 1 ขาวโพลนไปหมด แล้วเพื่อนที่อยู่ในห้องน้ำครูออกมาคือแป้งทอด เอกกี้รอดอ่ะอันเนี้ยใคร ใช่กับน้องแต้มเพราะว่ายังไม่ผ่านช่วงวัยเรียนมาเท่าไหร่ ผ่านมาแบบเดียว นี่ว่าแต้ม เอาหมดแต้มหมดแต้ม พูดให้ออกนะก่อนเลยได้นะ ไม่ใช่ เอลซ่าเวอร์ นี่คิดว่า3คนนี้เนี่ยแบบนี้แหละ พี่ว่ามี นี่ว่ายอด หมดแล้วนะ นี่ว่ายอด นี่ว่ายอด ใช่ก็ได้ก็คืออย่างที่เล่าเลยก็คือ เราจะแบ่งเป็น2ฝั่งไม่ได้ไปแกล้งใครเขานะเป็นแบบเพื่อนแก๊งเดียวกันนี่แหละแต่ว่าทีใครทีมันและนี้เผลอปวดหนักตอนแบบว่าเพื่อนๆเขาคิดว่าเรียนแต่โดดเหมือนกันหมดแล้วก็แบบทีมันนั่งอัดเข้าไปมันจะมีห้องน้ำครูมันจะมีมุมแตกนิดนึงผิด1คือห้ามใช้ห้องน้ำครูอยู่แล้วผิด2คือเอาไปฉีดพอฉีดเสร็จแล้วมันเลยเถิดมันแกว่งเนี่ยไปอาบน้ำฝักบัวป่ะแล้วมันแกว่งแล้วทำแล้วก็แตกวงแตกนี่ก็วิ่งกลับห้องแต่ว่าคือหลักฐานมันก็ตาม ตามร้อย คือ มึงก็ต้องเลอะแหละ คือไอ้คนฉีดก็เลอะไอ้ตัวจูออนในห้องก็เลอะแล้วก็เดินมา หลอกออกมาเล่น แล้วก็ครูห้องปกครองก็คือเรียกอะไรอะโฟนเหรอ ประกาศ คือเรียกรายชื่อบุคคลเลยไม่ต้องเปิดกล้องไม่ต้องอะไรก็คือรู้แล้วที่สองพวกนี้แหละเล่นกัน รู้แล้วมันได้แล้วกัน ประมาณนั้นอัธรสแต่อัธรสเยอะไปนิดนึงครับ แต่ต้องบอกก่อนไม่ควรเรื่องถังดับเพลิง ไม่ควรมากไม่ควรมาก บางอย่างในถังดับเพลิงมันทำให้แพ้ได้ ใช่ ต่อปอดซึ่งไม่ดีไม่ควรเล่นเพิ่งมีข่าวออกไปนะ คือมันเข้าโรงพยาบาลได้เลยอ่ะ ใช่ไม่ควรเล่นนะครับเด็ก โอเคประมาณนี้ครับ โอเคคนต่อมาเขาบอกว่าตอนสมัยเรียนเนาะใช้แอปในโทรศัพท์ปิดหน้าจอทีวีตอนครูสอนแล้วหลอกว่าจอเสียไม่ต้องสอนหรอกเพราะขี้เกียจเรียน แต่มัน สมัยใหม่ๆอ่ะ เขาโหวตโรงเรียนดูเลยอ่ะ ใช่นี่ว่าต้องเป็นแปมโรงเรียนไม่มีกระดาษสมัยนี้ยังไม่มีอะไรเลย ของฉันยังไม่ก่อนปิดอยู่เลยอ่ะ ลิปนี่ว่าแปม ไม่แต่มิกชอบเรียน มัธยม คนนี้ดูแบบ เรียนอะไรแบบแปลก แบบอิเล็กทรอนิกส์ ใช่ ใครอยู่เรียน อามิกมีฟิล ให้มิกชอบบทมิกบท นี่โบทแปม เยอะ แต่อาการออกเกิน ไม่ใช่ผมครับ เมื่อไหร่จะลงม้วนอ่ะ มึงได้ส่งบ้างไหมได้ส่งเนี่ยได้ส่งเรื่องของเขาบ้างไหมเป็นอีเวนต์สาวไอที แม่งไปเลย แต่ระบบสาวไอทีสาวรู้ระบบลง แต่ริวก็ยังไม่ได้เล่านี่ โรงเรียนผมไม่มีทีวี โรงเรียนเราจะเป็นรุ่นกระดาษเดียวเลย ใช่ช็อปได้เป็น กระดานเขียวได้ไหม ให้มิกก่อน มีการมิก เรื่องบ่อยมาก ใช่ ไอเบนอ่ะ ท้ายแล้วเบนหนาว ไอที อาสาวไอที คือเบนคือเบน โคแพ้เกิน เดี๋ยวให้เจ้าตัวอัดคลิปมา บ๊ายบาย ล
สำหรับวีรกรรมของเบนนะครับคือเบนเขียนไปว่าวีรกรรมคือทำทุกวิธีให้ไม่ต้องเรียนหนังสือก็คือตอนเด็กอะไม่ได้เป็นคนที่แบบไม่อยากเรียนหนังสือนะหรือว่าไม่ได้เป็นคนขี้เกียจเรียนหนังสืออะไรอย่างนั้นแต่ว่าไม่รู้ตอนเด็กมันมีความคิดอะไรที่แบบไม่อยากไปโรงเรียนอะไรเงี้ยคือเบนเคยเล่าไว้ในที่หนึ่งแหละว่าเบนแบบชอบแบบหลอกมาว่าไม่สบายเพื่อที่จะไม่ได้ไปโรงเรียนแต่สุดท้ายก็โดนจับได้ว่าหลอกแล้วก็ต้องไปโรงเรียนตอนเด็กอะเบนจำได้ว่าตั้งแต่เด็กๆเลยเบนชอบแบบบอกมาว่าม้าหนูป่วยแบบหนูไม่สบายไม่อยากไปโรงเรียนแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมตอนเด็กแต่มันก็เป็นปกติแหละที่แบบพ่อแม่ก็จะไม่ยอมให้หยุดเรียนใช่ไหมมันก็จะโดนจับได้แล้วก็โดนจับไปโรงเรียนตลอดอะไรเงี้ยนอกจากจะแบบป่วยจริงๆที่ไม่ใช่ป่วยการเมืองโกหกมาบ่อยมากว่าป่วยเพราะว่าขี้เกียจไปโรงเรียนไม่ได้มีปัญหาอะไรที่โรงเรียนเลยคือมันอยู่ๆมันก็มีฟีลลิ่งว่าแบบไม่อยากไปเรียนอยากอยู่บ้านอยากนอนดูการ์ตูนดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วอีกเหตุการณ์หนึ่งคือวิชาเขาเรียกว่าอะไรอะการงานอาชีพและเทคโนโลยีคือครูเป็นคนที่แบบแต่ครูเขาจะเป็นคนที่สูงอายุแล้วช่วงประมาณม.ปลายของเป็นเขาจะเริ่มเรียนกับแบบเรียนกับจอทีวีแล้วคือเหมือนให้ครูทำสไลด์ทำ powerpoint มาแล้วก็เรียนกับจอเรียนกับหน้าจอทีนี้ช่วงนั้นเป็นจำได้ว่ามันจะมีมือถืออยู่รุ่นหนึ่งที่มันสามารถลิงก์แบบเปลี่ยนเป็นรีโมทคือมันสามารถคอนโทรลทีวีได้แล้วก็สามารถกดปิดทีวีได้เวลาถึงวิชานั้นแบบครูสอนแบบมิสสอนอยู่ก็จะกดปิดทีวีโดยมือถือมิสก็จะงงเพราะแบบเขาไม่เข้าใจก็กดปิดทีนี้เขาก็งงว่าแบบจอเป็นอะไรแบบพวกเบนก็บอกอุ้ยมันเสียแล้วไม่ต้องเรียนหรอกจอมันเสียไม่ต้องเรียนหรอกเขากดเปิดไมค์สอนอีกแป๊บนึงพวกเบนก็กดปิดอีกแล้วก็บอกโอ้ยเสียไม่ต้องเรียนแล้วก็ทำเนี่ยทำไปเรื่อยๆจนเขาคิดว่าแบบมันเสียจริงๆจนแบบหมดคาบสุดท้ายก็ไม่ได้เรียนแต่ทุกวันนี้โตมาชอบการเรียนแล้วนะเป็นแบบนั้นแค่ตอนมัธยมนะตอนมหาลัยก็ตั้งใจเรียนแล้วแค่นี้แหละทุกคนแฮปปี้นิวเยียร์ครับทำถึง ก็อะไรเก๋ ถึงว่าอะไรดูแต่โกเก่งช้ำตั้งโตตั้งอะไรคือเก่งอ่ะนำเทรนด์ อ่ะคนต่อไปสั้นๆเลยเขาบอกว่าเคยปีนดึงมะม่วงของผอ.มะม่วงแล้ว ทั้งหมดเอิร์ธ มะม่วง พี่แล้วก็ปีน เอิร์ธวันจันทร์จริง เหลือใครบ้าง เนี่ยน้องมิ้งอย่างเงี้ยต้องมีมิ้งแล้วเนี่ย มันเหลือแค่นี้เหรอแคนดิเดตน้อยอ่ะ น้องมิกพี่บุญริวใครอีกนะนี่ให้ชั้น3 คนเหมือนกันแต้มพี่บุญริวแต้มน่าจะไม่ ไอ้บุญน่าจะไม่ต้องปีน โรงเรียนน่าจะไม่มีต้นไม้ ยืนนะอย่างนี้ครับ รู้หมดแล้วเหรอ ก็ยังไม่อีก แต่นี่ว่าน้องมิก น้องมิกละกันน้องมิก ใช่ไหม ท่านอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่ครับอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่เอิร์ธหรอ เลยจะเป็นใจครู เดี๋ยวว่าจะเป็นจะปีนเลย มีน ลิวปีนได้เหรอ เพราะว่าริวอ่ะมีฟิล เร็วก่อนแล้วกันเร็ว วงดิบเหรอ ห้องดิบ ไม่ใช่เห็นไหม พี่ว่าพี่บุญ ตัวละล้าน โอ้ยเอาเฉลยครบแล้ว แต้มเหรอ โอ้โห ทีเงี้ยไม่มีคนเลือกเลยแล้วสูงขนาดนี้ เรื่ ปี อง น มัน เพื่อ ไม่ อะไร แบบกระชีอ่ะ ไม่ได้ปีนครับแต่ว่าขี่คอกันกับเพื่อน นึกว่าบอกไม่ได้ปีนแค่เอื้อมไปเด็กเนี่ย แล้วเอามะม่วงมานี่กินยังไง ข่าวคัตเตอร์กรีดเลย คนต่อไปเขาบอกว่าวันงานคริสต์มาสแข่งเล่นเกมเป่ายิงฉุกฉีกขากับเพื่อนแล้วเข้าป่า ไม่คือฉีกขามันน่าจะไม่ต้องเป็นกระเทยที่ฉีกมันผู้ชายก็ฉีกได้นะฉีกได้ไหม นักเทควันโดไม่มี จบตลอด มีอยู่สองมีอยู่สอง นี่ของ เอาก่อนช่วงนี้นะวันเชียร์ลีดเดอร์กูยังฉีกไม่ได้ยังต้องเอียงเอา เพราะว่ากันเที่ยวเป็นมิก ไม่โหวตก่อนไง แล้วโหวตเลยก่อน ไม่ใช่ หรือว่าเป็นบุญเป็นบุญ มิกมี พี่บุญฉีกขาไม่ ต้องขายยาบ้าไม่ดูไม่ได้กินอย่างนั้นมันไม่ใช่อย่างนี้ต่อมันคือเรียนโรงเรียนเซนต์โดมินิกเว้ยแล้วแบบเขาชอบเล่นการแล้วมันต่ออย่างนี้แล้ววันนั้นคือเด็กๆตัวอ่อนเว้ยแล้วมั่นใจตัวเองไง ปั๊บขายยา แบบมันก้าวสุดท้ายต้องได้ไม่อย่างเงี้ย เด็ก
มันไม่ได้จิกใครนะมันอย่างเงี้ยอย่างงี้ลงไปเลยแล้วทำอะไรไม่ได้ไม่กล้าบอกใครเว้ย แล้ววันนั้นเกงในย้วยไหม ไม่มันไม่ได้เกงในลูกมันเป็นบ็อกเซอร์มึง ยังดี มันเย็นมึงมันไม่ดีก็เลยไม่เล่นอีกแล้วพอแล้ว แต่เล่นอยู่นะเมื่อกี้ พยายามอยู่ สาธิต ขอยกมืออีกทีว่าตอนนี้เหลือใครบ้าง เหลือเอิร์ธเหลือริวแล้วก็น้องมิก ก็ห่อคออ่ะนี่ไว้เอิญเรื่องสุดท้ายเพราะว่าส่งช้าสุด จริง ไม่ทำกันบ้านเหรอ คนนี้เขาบอกว่า ทำเล็บ ต ฉั อน บ เด็กเล่นซ่อนแอบคนเดียวในห้าง แต่ไม่ได้บอกแม่แม่คิดว่าหายโดยไปแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ออกประกาศตามหา เกินแล้วกัน นี่มิกเดี๋ยวน้องมิกคนเดียวมิกแน่นอนมิกแน่เลยอ่ะ ชัวร์มี อันนี้มันไม่เกี่ยว ต้องเป็นชั้นทุกที ใช่ไหมใช่เหรอ เร็วเร็วเร็ว มีอยู่แล้ว มีรถเนี่ย ไม่ค่อยมีเพื่อนอ่ะ ไม่ใช่กู วิวแล้วมึงจะสนุกตรงไหนมันไม่มีคนหา แล้วพี่น้องก็มีเยอะแยะด้วย เฉลยเลยคนเดียวเลย ใช่เฉลยเลย ใช่ไหมล่ะ ใช่ครับใช่ไม่ตอนนั้นเด็กมากประมาณ 6-7 ขวบตอนนั้นแบบเป็นเด็กชอบเล่นแบบชอบเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย ตอนก็ยังเป็น ชอบเล่นเกมชอบหาอะไรเล่นอยู่ตลอดเวลาแล้วแบบมันเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์มันเหงาแม่พาไปเที่ยวห้างแล้วแบบเห็นคนเยอะดีอะไรเงี้ย คิดว่าต้องมี คิดว่าคนอื่นจะหา ใช่คิดว่าทุกคนจะมาหาเราแต่ไม่ได้บอกแม่ก็ยืนเลือกซื้อขนมซื้อของอยู่ ไปแอบอยู่ไหน ไปแอบตรงประตูอะประตูห้างเมื่อก่อนมันจะเปิดผลักออกไปแล้วมันจะมีช่องตรงซอกเงี้ยแล้วก็ไปอยู่เงี้ยแล้วก็นับ1 2 3 ถ้ามันนับถึงเท่าไหร่ โอ้ยนานมากเลยแล้วแม่ไปแบบไปที่ประชาสัมพันธ์อะแล้วก็ไปตามหาทุกคนเขาก็ตามหาทั้งห้าง แล้วไม่ออกมาอีก แล้วบอกมา แล้วใครเป็นคนเจอในซอก เราพอเจอผมแป๊กอย่างเงี้ยได้แล้วแต่หน้าแม่อยู่อย่างเงี้ยแบบ แม่อะไรนะ แปะรอพอ ตายแน่ ตายรอพอไม่เห็นก็เลยแปะเลยนั่นแหละก็เลยเป็นเรื่องเด็ก เราก็รู้สึกว่าเราชนะแล้ว เรา ๆช แตะ นะ เขาได้ ดีใจมากตอนแม่ก็มันด่าเลยเขาหาอะไรห้าง อ่ะเหลืออีก2 อันนี้ต้องเล่า2เรื่องพร้อมกันแล้วให้เลือกหรือเปล่า เรื่องที่1เขาบอกว่าเคยเล่นปลารองเท้า เล่นกันหน้าห้องเรียนแล้วไปปาของเพื่อนอยู่ในห้อง หลุดจากระเบียงไปแล้วเก็บไม่ได้เพื่อนก็หาไม่เจอเลยต้องซื้อใหม่เรื่องที่2อยู่ต่างจังหวัดช่วงป .4 ป .5 ไปโดนโผกันแกล้ง เอาแก้วเหล็กทุบพื้นดังปั้งฟิลให้คิดว่าน้องล้มหัวหกพื้น แล้วน้องชายก็ช่วยแกล้งร้องไห้ป้าก็รีบวิ่งมาดู แล้วเขาก็เอาแป้งเด็กเทใส่มือเยอะๆจังหวะที่ป้าวิ่งผ่านก็เอาแป้งโปะใส่ปากฟิล มองแหวแล้วใช้คำว่าเรากำลังจะพูดว่า3 อาทิตย์ผมโยนกู ตอบเลยเอิร์ธ คนอื่นก็ไปต่างจังหวัดได้ ว่ะ ไม่รู้ว่าเพื่อนคิดว่าเป็นใคร เรื่องที่2คิดว่ามิก นี่ก็เป็นปลารองเท้า เรื่องที่2คิดว่าเอิร์ธมันไม่ได้จับเพราะว่าเรื่องเรามันจับเพราะว่าคำว่าฟิล ตกฟิลเลย ฟิลถูก พิมพ์ส่งนะ ไม่ผิดแต่พิมพ์ส่ง มันใส่ฟิลเข้าไป ตั้งแต่ป้าขี้บ่นนะคือป้าขี้บ่นคือจนหมดจน กูอัดเสียงไปว่ากูทำเล็บแล้วดาวบอกว่าเดี๋ยวกรองให้ช่วง ก็ว่าเป็นฟิลฟิล จบเสียง ตายเลยครับ สามคดีใส่ไม้ไม่จบ ขยายหน่อย ขยายเรื่องน้องมิกหน่อย ก่อน ของมิกก็คือตอนประถมปลายที่โรงเรียนนะครับ ข้างบนจะมีเป็นระเบียงคือห้องเรียนใช่ไหมติดกันใช่ไหมแล้วจะมีระเบียง ตอนแรกก็เล่นแบบเด็กผู้ชายเรามันจะมีแบบเอารองเท้ามาเตะใส่กันตอนแรกก็เข้าหลังๆมันเริ่มไม่เอาจริงโกรธก็เริ่มปาแล้วโกรธแล้วไม่ใช่แค่ของเราก็เลยหยิบของเพื่อนด้วยเพราะข้างหน้าก็จะมีแบบว่าปาที่แบบแล้วก็เริ่มแรงละเริ่มใช่เริ่มแรงปัดแล้วจนอันสุดท้ายก่อนที่เลิกเล่นก็คือเพื่อนเขาปัดแล้วแบบ อันนี้ออกนอก ออกนอกเรียนแล้วเราก็เงียบแล้วก็เข้าไปนั่งเรียน ไม่บอกเพื่อนคนนั้นด้วย ก็จนทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยว่าของใคร เอา จริงก็คือก็มันก็เป็นความลับระหว่างเราสองคนมาโดยตลอด ตามหานะครับตามหาคอมเมนต์ไปข้างล่างได้นะ มิก
มิกเล่าอีกเรื่อยๆได้ป่ะเสียงเพราะมาก กับมีแก้นที่โรงเรียนอ่ะแล้วว่าใครโดนเพื่อนแบบมีแก้นที่โรงเรียน เพราะว่ารองเท้าหายใช่ไหมพี่ก็ว่ารองเท้าพี่หายไปไหนเจอเพื่อนอย่างนี้แน่เลย ฟิวนี้ชัวร์ มาถึงก่อนน้อยบ้านนา คือกูอ่านข่าวเขาที่ใจถึงเวลาตอนนั้นสงกรารแล้วกลับบ้านแล้วเป็นฟิวเหมือนแบบฟิวคือสาวน้อยอะไรแต่ว่ามีบอยอยู่ เพราะว่ามันกูจำได้คือจะเป็นฟิลไม่ยอมคนคือทำกูคือไม่ได้แล้วป้าเป็นฟิลที่บ่นนั่นนี่มึงตอนเด็กๆมันจะมีสมุดโปเกมอนที่เป็นสติ๊กเกอร์แปะแล้วน้องขโมยไปปุ๊บแล้วกูไปเห็นคือกูขึ้นคอมแล้วกูต่อยชีเอาไงแล้วไม่อยากทำกับกูเล่นกันระบบคือโอยร้อยต่อยจนน้ำต้องอุ้มกูต่อยอยู่เป็นระบบ คือระบบบอยร้อยอะไรก็แล้วแต่นะพอปุ๊บเล่นตุ๊กตากระดาษคือต้องขอโทษป้ากันนะแต่ตอนนี้รักกันดีเป็นฟิลงี้สงกรานต์มันเหงาแล้วมันร้อนมากกลางวันไม่มีอะไรทำแล้วมันเป็นบ้านไม้2 ชั้นแล้วเวลาเคาะบ้านไม้มันเคาะมันจะได้ยินแล้วแบบคุยกับน้องว่าเหงาทำอะไรดีเงี้ยแล้วป้าไม่ขี้บ่นจะไปย่าจะอันจะยินอ่ะคือรำคาญอ่ะถ้าไปอู้นักป้าคือแบบทำไงดีวะคือแบบบ่นไม่ไหวแล้วเอาสักหน่อยแกล้งฉี่ก็คือเอาแก้วน้ำที่มันเหล็กอ่ะทุบพื้นป้างแล้วให้น้องมึงร้องทำไงก็ได้ให้มันดังที่สุดนี่ปุ๊บชี้นี่แป้งนี่ยังอ่ะตีไม่ขึ้นมากูเอาแป้งใส่มือโป๊ะชี้ปุ๊บเบอร์ลิงขึ้นมาจบชี้ช็อปแต่ก็ได้ชี้เลยไม่ค่อยอะไรกับกูเยอะ ครับผมอันนี้ก็คือวีรกรรมของพวกเราวาบิซาบินะครับผมก็เรื่องมันก็มีผ่านไปแล้วนะครับผมก็เป็นสมัยวัยเด็กใช่ครับผมพอเราโตขึ้นพวกนิสัยอะไรเราก็เปลี่ยนไปแล้วเนื่องในวันปีใหม่นะครับผมก็ขอให้ทุกคนนะครับผมเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับผมอะไรไม่ดีทิ้งไว้ในปีนี้แล้วปีหน้าขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับผมแฮปปี้นิวเยียร์ครับ Happy New Year การวันปีใหม่ โอ้ย